สัปดาห์ที่แล้วนะได้เล่าเรื่องการใช้ลำดับขั้นความต้องการของมัสโลว์ในฐานะเครื่องมือช่วยให้เราทำความเข้าใจตัวเองได้ดีขึ้นนะคะสัปดาห์นี้เราจะยังอยู่กับเครื่องมือตัวเดิมค่ะแต่ว่าเราจะเปลี่ยนวิธีการใช้งานนั่นก็คือเราจะใช้ลำดับขั้นความต้องการของมัสโลว์เพื่อทำความเข้าใจคนอื่นให้ดีขึ้นค่ะโดยเฉพาะในวันที่เราเจอคนที่เขาทำตัวแปลกแบบเหนือเกินกว่าที่ตรรกะของเราจะเข้าใจเขาได้จะทำยังไงวันนี้อยู่ดีๆคุยกันเรื่องนี้ค่ะ สวัสดีค่ะนัดอยู่ดีๆดูแลอารมณ์จัดการตัวเองในชีวิตประจำวันค่ะก่อนที่จะตรงเข้าสู่เนื้อหานัดอยากจะพูดถึงคำหนึ่งซึ่งฮิตมากในช่วง2-3ปีมานี้นะคะนั่นก็คือคำว่า empathy ค่ะไม่ว่าจะในแง่ของการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลการทำงานเป็นทีมหรือว่าการสร้างภาวะผู้นำนะคะล้วนแล้วแต่จะต้องอาศัย empathy ทั้งสิ้นค่ะว่าแต่ empathy คืออะไรกันล่ะ คำว่า empathy เนี่ยก็หมายถึงการที่เราเข้าใจคนอีกคนหนึ่งในระดับที่ลึกลงไป เราเข้าใจอารมณ์ที่เขากำลังเผชิญอยู่ เราเข้าใจวิธีการมองโลกของเขา เวลาที่ฟังว่าคนคนหนึ่งเจอเรื่องร้ายมาเนี่ยมันจะไม่ใช่แบบสงสารแล้วก็จบหรือว่าแบบซวยเนาะแต่ว่าก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วป่าเรื่องมันก็เกิดไปแล้วมันจะไม่ใช่แบบนี้นะคะเวลาที่เรามี empathy อะเราจะรู้สึกร่วมไปกับเขาประหนึ่งว่าเป็นตัวเรานี่แหละที่ประสบเหตุนี้ด้วยตัวเองนะคะ คือเราจะเข้าใจอะว่าเขากำลังกังวลอะไรอยู่ มันจะไม่ใช่แค่ความกังวลที่สิ่งเนี้ยที่มันเพิ่งเกิดขึ้น แต่เราจะเข้าใจความกังวลอื่นๆที่รายล้อมเขาอยู่ด้วยนะคะ ทีนี้ก็มาถึงส่วนที่ท้าทายความสามารถของคุณค่ะ เราจะมี empathy ได้ยังไงล่ะกับคนที่เราไม่เข้าใจการกระทำของเขาเลยสักนิดคำตอบก็คือลำดับขั้นความต้องการของมัสโลสามารถเข้ามาเป็นตัวช่วยของคุณตรงส่วนนี้ได้ค่ะ เรามาทบทวนลำดับขั้นความต้องการทั้ง5ขั้นแบบย่อกันค่ะ ใครอยากดูฉบับเต็มไปจิ้มดูได้ในคลิปที่แล้วนะคะ ลำดับที่1ชั้นล่างสุดคือ physical needs เป็นความต้องการพื้นฐานที่เราต้องมีเพื่อให้ชีวิตอยู่รอด เช่นน้ำอาหารอากาศนะคะลำดับที่2คือ safety needs คือความรู้สึกว่าตัวเราปลอดภัยไม่มีคนมาทำร้ายเรามีการงานการเงินที่มั่นคงมีสุขภาพแข็งแรงลำดับถัดขึ้นมาลำดับ3คือ love and belonging มนุษย์ต้องการความสัมพันธ์ความรู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวในโลกใบนี้ ลำดับ4คือ esteem needs แบ่งออกเป็นความนับถือในตัวเองและการยอมรับนับถือที่เราได้จากคนอื่น เช่นคำชมรางวัลยอดไลค์ยอดวิวเป็นต้นนะคะลำดับ5คือ self actualization มนุษย์มีความต้องการที่จะเข้าใจตัวเองเพื่อที่จะได้ดึงศักยภาพของตัวเองออกมาใช้งานค่ะ ทีนี้ก็ถึงเวลาหยิบลำดับขั้นความต้องการของมัสโลว์ไปใช้กับเหตุการณ์จริงในชีวิตประจำวันของพวกเรากันนะคะนั่นขอยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆนะคะเรามาฟังเรื่องราวของคุณเอและรุ่นพี่ของเธอกันค่ะ เรื่องก็มีอยู่ว่านี่เป็นช่วงปลายปีนะคะหลายๆองค์กรก็จะมีการประเมินพนักงานทีนี้หน่วยงานของคุณ A ปีนี้มีการนำการประเมินแบบ360องศามาใช้ค่ะการประเมินแบบนี้เนี่ยจะต่างกับการประเมินตามปกติเพราะว่าปกติอะก็จะให้หัวหน้าเป็นคนประเมินลูกน้องใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเกิดความสัมพันธ์ระหว่างเรากับหัวหน้าไม่ดีหรือหัวหน้าไม่ชอบเราเนี่ยผลการประเมินก็อาจจะออกมาไม่ค่อยดีนักก็ได้ ในขณะที่การประเมินแบบ360องศาเนี่ยเราจะเก็บข้อมูลจากคนอื่นๆที่ทำงานรายล้อมเราด้วยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานลูกน้องลูกค้านะคะทุกคนก็จะได้ประเมินเราด้วยซึ่งมันจะทำให้ทั้งตัวเราแล้วก็ผู้บริหารนะสามารถมองเห็นสิ่งดีๆที่เราทำได้จากแง่มุมที่มันหลากหลายมากขึ้นค่ะทีนี้ตัวคุณเอเองอะ ผลการประเมินของคุณเอไม่ได้มีปัญหาหรอกค่ะเพราะว่าเธอเป็นสุดยอดมนุษย์ super productive นะคะผลงานอลังการมากไม่ใช่แค่ตัวงานหลักเฉยๆนะคะเธอยังสร้างนวัตกรรมแล้วก็ทำงานวิจัยได้อีกปีละ2-3ชิ้นเลยล่ะค่ะความสัมพันธ์ของเธอที่มีกับเพื่อนๆกับลูกค้ากับหัวหน้าก็ดีด้วยค่ะทีนี้มาฝั่งรุ่นพี่ของคุณเอบ้างรุ่นพี่กำลังจะเกษียณปีหน้าค่ะ ปกติที่หน่วยงานนี้ทุกคนต้องอยู่เวรกลางคืนเดือนละ20-25คืนคือพนักงานที่นี่ไม่มีใครได้นอนหลับเพียงพอเท่าไหร่หรอกนะคะประเด็นแรกเลยก็คือคนในที่ทำงานมองว่ารุ่นพี่คนนี้ใช้ความอาวุโสของตัวเองเลือกไม่อยู่เวรมา2 ปีแล้วส่วนคนที่ทำงานเนี่ยก็เด็กกว่าก็เลยพูดอะไรไม่ได้ก็ได้แต่มองตากันแล้วตัวเองก็อยู่เวรกันหลังขดหลังแข็งต่อไปเพราะว่าผู้บริหารไม่ take action ค่ะ 2คือรุ่นพี่เป็นคนพูดจาไม่ดีไม่ว่าจะกับเพื่อนร่วมงานรุ่นเดียวกันคนที่เด็กกว่าหรือว่ากระทั่งกับลูกค้าค่ะ
3ก็คือในขณะที่คนอื่นๆน่ะเขามีการทำงานนอกเหนือจากหน้าที่หลักของตัวเองอย่างคุณ A ก็จะสร้างนวัตกรรมกับทำวิจัยคุณ B ก็จะไปทำกิจกรรมแนวบำเพ็ญประโยชน์กับทางองค์กรคุณ C เลือกไปฝึกอบรมหลักสูตรเฉพาะทางเพื่อเอามาใช้ยกระดับการทำงานของแผนกแต่คุณรุ่นพี่คนนี้ไม่มีการทำส่วนเพิ่มตรงนี้เลยนะคะ ผลการประเมินแบบ 360 องศาของรุ่นพี่ ผลก็เลยออกมาว่ารุ่นพี่รั้งท้ายในแทบจะทุกประเภทค่ะด้วยผลประเมินแบบนี้แน่นอนว่ารุ่นพี่ไม่ได้ปรับขึ้นเงินเดือนแน่นอน และถ้ารุ่นพี่จะเกษียณปีหน้าเงินบำนาญที่เธอได้รับมันก็จะคงที่ด้วยยอดเท่านี้แทนที่จะได้ปรับขึ้นนะคะรุ่นพี่ก็เลยไม่พอใจแล้วก็ตัดพ้อออกมาว่าถึงพี่จะปากร้ายอะแต่พวกเธอไม่รู้หรอว่าจริงๆแล้วพี่เป็นคนจิตใจดี แล้วรุ่นพี่ก็เลยจะคอยพูดจาเหน็บแนมคนในที่ทำงานนะคะ เป็นต้นว่าถ้าอย่างคุณเอเลิกงานกลับบ้านตรงเวลาเนี่ยรุ่นพี่ก็จะพูดในทำนองว่าได้เงินเดือนเยอะๆก็ทำงานมากๆสิจะรีบกลับบ้านไปทำไม ทีนี้เรามาลองวิเคราะห์พฤติกรรมของรุ่นพี่ตามลำดับขั้นความต้องการของมัสโลว์ดูค่ะเราจะเห็นได้ว่ารุ่นพี่มีความกลัวว่าตัวเองจะไม่มีความมั่นคงทางการเงินนะคะเพราะว่าวันเกษียณใกล้เข้ามาอันนี้ก็จะแสดงถึงความต้องการในลำดับที่2 safety needs ไม่ได้รับการเติมเต็มค่ะ การที่รุ่นพี่พูดจาไม่ดีกับคนในที่ทำงานเป็นประจำเนี่ยก็แสดงว่าเธอไม่ได้มีความสนิทกับเพื่อนร่วมงานหรือว่ามีความสัมพันธ์อันดีกับใครในที่ทำงานเลยนะคะอันนี้ก็แสดงถึงความต้องการในลำดับที่3 love and belonging ไม่ได้รับการเติมเต็มค่ะ และเหตุผลที่รุ่นพี่ไม่อยู่เวรกลางคืนเนี่ยทั้งที่เธอก็ทำแบบนี้มาตั้ง2 ปีแล้วแต่ว่าก็ยังไม่มีใครทราบเหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนั่นแสดงว่ารุ่นพี่ไม่มีใครในแผนกเลยที่เธอจะสามารถพูดคุยแบบเปิดใจด้วยได้นั่นหมายรวมถึงหัวหน้าด้วยนะคะเรายังไม่ได้ฟังความจากฝั่งรุ่นพี่เลยค่ะเธออาจจะมีเหตุจำเป็นบางอย่างที่ทำให้เธอตัดสินใจทำแบบนี้ก็ได้ ในส่วนที่รุ่นพี่บอกว่าตัวเธอเป็นคนปากร้ายแต่ใจดีเนี่ยมันก็สามารถอธิบายได้2 ส่วนส่วนแรกเลยก็คือด้วยสภาพแวดล้อมที่เธออยู่อาศัยเนี่ยการพูดจาแบบนี้อาจจะเป็นเรื่องปกติหรืออย่างที่2เนี่ยเราสามารถอนุมานได้ว่ารุ่นพี่เลือกที่จะใช้คำพูดเป็นอาวุธเพื่อเก็บซ่อนตัวตนที่มีบาดแผลของตัวเธอเองนะคะเธอเลือกที่จะปกป้องตัวตนที่เปราะบางของตัวเองโดยการเลือกใช้คำพูดเพื่อทำร้ายคนอื่นค่ะ อันนี้มันก็แสดงให้เห็นถึงว่าความต้องการในลำดับที่4 esteem needs เนี่ยรุ่นพี่อาจจะมีความนับถือในตัวเองต่ำค่ะ อีกส่วนหนึ่งที่เป็นไปได้นะคะก็คือด้วยอายุงานอันยาวนานที่อยู่มาจนจะเกษียณแล้วของรุ่นพี่เนี่ยมันอาจจะทำให้เธอหลงลืมเหตุผลเริ่มแรกว่าทำไมเธอถึงเลือกมาทำอาชีพนี้ก็ได้นะคะคนเราถ้าเกิดไม่ได้ทบทวนตัวเองอย่างสม่ำเสมอแล้วก็เติบโตขึ้นผ่านการเรียนรู้จากสิ่งที่เราทบทวนได้เนี่ย self actualization มันก็จะไม่เกิดนะคะซึ่งมันก็คือลำดับความต้องการในขั้นที่5กับคนที่ไม่มี self actualization เนี่ย ชีวิตของเขาก็จะอยู่แบบผ่านไปวันๆวันทุกวันน่าเบื่อเพราะว่าเขามองไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ในแต่ละวันค่ะ พอเรามองลำดับขั้นความต้องการแบบนี้แล้วเนี่ยมันจะทำให้เราเข้าใจสิ่งที่ขับเคลื่อนอยู่เบื้องหลังพฤติกรรมของรุ่นพี่ได้แล้วมันจะทำให้เราเกิด empathy กับเธอได้โดยง่ายนะคะเพราะว่าแค่ความต้องการของเราถูกสั่นคลอนแค่1หรือ2ตัวก็จัดการไม่ง่ายแล้วนะแต่นี่รุ่นพี่เนี่ยเก็บครบแทบจะทุกตัวพร้อมกันสิ่งที่รุ่นพี่เผชิญภายในตัวเองเนี่ยตอนนี้ก็ไม่ง่ายเลยอะค่ะ การตีตราหรือว่าการแปะป้ายชื่อว่าคนคนนี้นิสัยไม่ดีคนคนนี้ toxic คนคนนี้เป็นตัวปัญหาเนี่ยมันก็คือการ judge นั่นแหละนะคะการ judge นะมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเร็วแล้วมันก็ทำง่ายมากแต่การ judge อะมันไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาอะไรเลยนะคะเคล็ดลับก็คือเวลามองคนอื่นให้มองลึกลงไปกว่าที่ตาของเรามองเห็นค่ะ และตอนนี้ตัวคุณก็สามารถมองคนลึกลงไปได้แล้วเหมือนกัน แค่ใช้ลำดับขั้นความต้องการของมาสโลว์เป็นตัวช่วยนั่นเอง พอเรามองคนให้ลึกลงไปกว่าคำพูดและการกระทำของเขาได้แล้วเนี่ย มันจะทำให้เราเข้าใจที่มาที่ไปของพฤติกรรมนั้น แล้วมันจะทำให้เราเกิด empathy ขึ้นได้ แม้แต่กับคนที่ตอนแรกเราไม่เข้าใจพฤติกรรมของพวกเขาเอาซะเลยค่ะ แล้วคุณล่ะคะ มีใครในชีวิตที่คุณไม่เข้าใจพฤติกรรมของเขาเอาซะเลยอยู่บ้างไหมคะ ถ้ามองผ่านลำดับขั้นความต้องการของมาสโลว์แล้ว คุณคิดว่าการกระทำของเขาถูกขับเคลื่อนด้วยความต้องการตัวไหนบ้างคะ
เขียนมาเล่าให้ฟังตรงช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะนัดจะรออ่านอยู่ค่ะขอบคุณที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันขอบคุณที่ติดตามรับชมอยู่ดีๆ Live Well อย่าลืมว่าคนสร้างสรรค์ใช้ชีวิตสร้างสรรค์ดูแลตัวเองทุกท่านสวัสดีค่ะ